สวัสดีครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับผมมิสเตอร์บูมครับผมมิโซะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรา2คนอยู่ที่รถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีนะฮะอยู่ที่โปรเจกต์มหานครจาก Pace Development ครับซึ่งโครงการมหานครนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นโครงการ Mixed Use ระหว่างก็จะมีพวกโรงแรมนะครับแล้วก็จะมีร้านค้ามีพื้นที่ที่จัดงานอะไรต่างๆรวมไปถึงตัวคอนโดมิเนียมด้วยครับผมซึ่งคอนโดมิเนียมเขาเนี่ยชื่อ The Ritz-Carlton Residence Bangkok ครับรูปแบบของตัวโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูด้วยกันครับไปกันเลยครับโปรเจกต์มหานครเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่แบบ Mixed Use ครับซึ่งถูกพัฒนาโครงการโดยบริษัท Pace Development ประเทศไทยทำเลที่ตั้งของโครงการอยู่บนถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับอยู่ติดกับสถานีรถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีในย่านสาทรส่วนประกอบหลักของโครงการนี้คือตึกระฟ้าขนาดใหญ่สูง77ชั้นที่ภายในประกอบไปด้วยอสังหาริมทรัพย์รูปแบบต่างๆครับหนึ่งในนั้นก็คือโรงแรม Edition Bangkok Hotel ซึ่งเป็นแบรนด์โรงแรมระดับ High End ที่สุดของเครือโรงแรม Marriott ซึ่งจะมาเปิดบริการที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกครับและเป็นประเทศที่7ของโลกและในอาคารเดียวกันนี้ก็จะมีคอนโดมิเนียม The Ritz-Carlton Residences Bangkok ซึ่งโดยปกติแบรนด์ Ritz-Carlton นี้จะเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของโรงแรมและรีสอร์ทหรูระดับนานาชาติครับมีโรงแรมอยู่ทั้งหมด85แห่งใน26ประเทศทั่วโลกซึ่งที่เมืองไทยก็มีอยู่1แห่งนั่นก็คือ Ritz-Carlton Reserve Pule Bay ซึ่งอยู่ที่จังหวัดกระบี่แต่ในครั้งนี้ The Ritz-Carlton มาที่กรุงเทพในรูปแบบของคอนโดมิเนียมจำนวน194ยูนิตครับและอยู่ในโปรเจกต์มหานครแห่งนี้นั่นเองและในวันนี้ผมและมิสเตอร์โอจะพาคุณผู้ชมไปดูรูปแบบและห้องตัวอย่างของโครงการนี้กันครับเรามาดูภาพรวมของโครงการกันนะครับโครงการนี้จะเป็นตึกสูง77ชั้นนะครับความสูง314เมตรซึ่งความสูงระดับนี้จะจัดเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับตัวตึกเนี่ยจะมีตึกเล็กอีกตึกหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับซึ่งสูง7ชั้นตึกนี้จะเป็นมอลล์นะครับอยู่ติดกับตัว BTS ช่องนนทรีนะครับตัวมอลล์นี้ก็จะเป็นส่วนของมีร้านอาหารอย่างดีเนเดลูก้าอยู่อะไรแล้วก็อีกร้านอีกหลายอย่างครับอยู่ที่ชั้นล่างนะครับส่วนที่จอดรถของเขาเนี่ยจะมีแยกต่างหากอยู่ที่ชั้นใต้ตึกนะครับส่วนตัวตึกตัวนี้นะครับจะมีที่จอดรถของเขาเองแยกออกมาต่างหากนะครับอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นตึกเตี้ยเหมือนกันนะครับจอดรถได้ทั้งหมด 100% โดยที่จอดรถเนี่ยก็จะจัดเป็นที่จอดรถแบบฟิกนะครับก็คือห้อง 2 bedroom ก็มีที่จอดฟิก1คันห้อง 3 bedroom ก็จะมีที่จอดรถ2คันที่เหลือก็จะหมุนเวียนไปนะครับตัวรูปแบบตึกนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเป็นตึกไม่ได้เป็นตึกเรียบๆขึ้นมาแต่จะมีลักษณะเว้าและก็ยื่นออกมาของตัวผนังส่วนด้านนี้ด้วยเขาเรียกว่าพิกเซลนะครับห้องที่เป็นห้องพิกเซลอยู่ตรงนี้จะให้อารมณ์เหมือนกับเรายื่นออกมาเพราะว่าผนังทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกระจกนะครับห้องพวกนี้จะเป็นห้องที่ราคาสูงกว่าห้องมาตรฐานทั่วไปแต่แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกในการใช้งานก็จะแตกต่างไปด้วยนะครับการจัดแบ่งตัวตึกนะครับเขาจัดแบ่งออกมาเป็นชั้นล่างตั้งแต่ชั้น1มาจนถึงชั้น20จะเป็นส่วนของโรงแรมนะครับโดยที่มีชั้น6จะเป็น Facility ของโรงแรมนะครับส่วนชั้น7เนี่ยจะเป็น Facility ของลูกบ้านซึ่งลูกบ้านสามารถลงไปใช้ Facility ของโรงแรมที่เป็นอยู่ชั้น6ได้ด้วยครับตัวชั้น7เนี่ยจะประกอบไปด้วยสระว่ายน้ำตัวฟิตเนสนะครับแล้วก็จะมีห้องโยคะมีพิลาทิสนะครับแล้วก็จะมีห้องเกมรูมแล้วจะมีห้องดูหนังด้วยนะครับส่วนไล่ขึ้นมาเนี่ยที่ชั้น21-22เนี่ยจะเป็นชั้นที่เป็นชั้น Maintenance Floor นะครับชั้น23เนี่ยจะเป็นส่วนพักอาศัยละไล่ขึ้นมาเรื่อยๆมาจนถึงชั้น54นะครับชั้น54เนี่ยจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเขาจัดเป็นfacility อีกส่วนหนึ่งซึ่งตรงชั้นนี้จะมีพวกสกายเลาท์นะครับให้ชมวิวสวยๆสบายๆแล้วก็จะมีไลบรารีอย่างนี้ด้วยชั้น55ชั้น56เป็นชั้น maintenance นะครับก็จะเว้นเอาไว้2ชั้นส่วนชั้น57ไล่เรื่อยขึ้นไปจนถึงชั้น73เนี่ยก็จะเป็นส่วนพักอาศัยซึ่งส่วนพักอาศัยที่ชั้นกลุ่มชั้น57ถึง73เนี่ยจะเป็นชั้นพักอาศัยแบบพิเศษเพราะว่าขนาดห้องมันจะเป็นห้องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเริ่มต้นที่ห้องแบบ300ตารางเมตรขึ้นไปนะครับถัดจากชั้น73ขึ้นไปก็คือ74 75 76จะเป็นส่วนของเรียกว่ารีสอร์ทนะครับจะเป็นร้านอาหารอยู่ด้านบนชมวิวสวยๆส่วนชั้น77ซึ่งเป็นชั้นบนสุดคุณผู้ชมครับเขาจัดเป็น observation deck ก็จะเป็นจุดชมวิวที่อยู่บนยอดสุดของตัวโครงการนะครับนี่จะเป็นรูปแบบภาพรวมคร่าวๆของตัวโครงการเดี๋ยวเราไปดูห้องตัวอย่างกันครับคุณผู้ชมครับนี่เราก็เดินออกมาจากโถงลิฟต์ของตัวอาคารนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะทำจำลองมาให้ดูว่าเวลาเราออกมาจากลิฟต์ของที่นี่มันจะได้เป็นแบบนี้เลยนี่คือของจริงเลยที่เราจะได้ใช่ซึ่งตัวลิฟต์จะไม่เหมือนกับลิฟต์ปกติทั่วไปเพราะเขาจะมีช่องแบบนี้เว้าเข้ามาแล้วถึงจะเป็นตัวกดลิฟต์
อันนี้คือเขาทำให้มันดูแบบหรูหรามากขึ้น ดูหรูหราดูมีอะไรมากขึ้นส่วนตัวห้องอยู่ทางด้านนี้ครับ ครับ พอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็น โถงทางเดินนี่คือโถงทางเดินหน้าห้อง ขนาดจริงขนาดเท่าของจริงที่จะทำเป็นแบบนี้เลย ซึ่งขนาดเท่านี้เนี่ยเราสามารถวิ่งแข่ง4x100ได้เลย เฮ้ยมากไปพี่นะ100 เมตรก็พอแล้วก็จะมีไฟติดที่โถงทางเดินเนี่ยจะเป็นแบบนี้ส่วนประตูห้องเนี่ยก็จะเปิดเข้าไปแบบนี้ครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องกันพื้นที่ห้องของจริงนี่จะเริ่มต้นจากประตูบานนี้ใช่ครับซึ่งนี่เป็นประตูของจริงที่เขาให้มาจะเป็นขนาดโอเวอร์ไซส์แล้วก็ได้เป็นประตูเนื้อไม้แบบหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับภายในห้องนะครับพอเดินเข้ามาในห้องเนี่ยก็คุณผู้ชมจะเห็นโถงด้านหน้าที่เป็นแบบนี้ก่อนที่จะเข้าถึงตัวห้องจริงๆที่เป็นส่วนลิฟวิ่งเป็นอะไรพวกนี้แต่ตรงนี้เนี่ยที่เขาบิ้วมาให้ดูเนี่ยเขาไม่ได้ให้นะฮะอันนี้เขาบิ้วมาเพื่อความสวยงามของจริงจะเป็นผนังฉาบเรียบสีขาวใช่ครับด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เปิดไปห้องเมดซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูทีหลังส่วนตรงนี้ที่เขาซ่อนเป็นไอเดียให้ดูก็จะเป็นที่เก็บของอะไรพวกนี้นะเป็นที่เก็บของเป็นห้องเก็บของด้านหน้าใช่ตัวห้องจริงๆเวลาเราใช้งานมีประตูอีกชุดหนึ่งแล้วเราถึงเข้ามาได้นะครับเข้ามาดูกันตอนนี้เราก็เข้ามาในห้องแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมตัวห้องนี้จะเป็นห้อง 3 bedroom นะซึ่งขนาดพื้นที่ของห้องก็226ตารางเมตรก็ถือว่าเป็นห้อง 3 bedroom ที่ใหญ่พอสมควรเวลาเราเข้ามาในห้องเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นมิติของห้องซึ่งมันดูใหญ่มันดูใหญ่เพราะว่าระยะพื้นถึงฝ้าของเขามัน 3.1 เมตร 3.1 เลยนะซึ่งมันจะสูงกว่าพื้นถึงฝ้าปกติที่โครงการทั่วไปเขาจะให้อยู่ 2.4 เมตรนะอันนี้ก็สูงกว่าพอสมควรครับห้องเขาขายแบบ fully fitted ก็คือให้พื้นให้ผนังให้ฝ้าให้แอร์แล้วก็ให้พวกครัวกับอุปกรณ์ห้องน้ำนะครับส่วนอื่นคุณผู้ชมต้องไปแต่งเองนะครับอย่างส่วนพื้นเนี่ยที่เขาให้มานะผมอยากให้คุณผู้ชมดูอันนี้มันจะเป็นไม้ปาเก้แต่มันไม่ใช่ปาเก้ทั่วไปแบบที่เราหน้าตาแบบนี้ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ใช่เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นไม้ปาเก้ที่เอาไม้นะครับมาหั่นแล้วก็ใช้ส่วนที่เป็นส่วนสันไม้ความหนาของไม้พลิกกลับมาเป็นส่วนของหน้าไม้แบบนี้แทนที่จะเอาหน้าไม้มาวางปกติใช่ซึ่งมันจะได้ texture ที่ไม่เหมือนปาเก้เรียบปกติเพราะว่าอันนี้มันจะมี texture ที่แตกต่างจะดูถอดรองเท้าเดินจะดูหยาบๆหน่อยแล้วมันจะไม่เรียบมันจะมีคลื่นมีอะไรของมันนะครับซึ่งเป็นดูเป็นธรรมชาติของไม้นะครับส่วนของครัวที่เขาให้มาเนี่ยเราก็จะเจอตัวไอแลนด์ตัวกลางตรงนี้ขนาดใหญ่อันนี้จะเป็นชุดครัวของที่เขาออกแบบมาเป็นของ Armani Dada ก็อันนี้ก็ระดับโลกเหมือนกันแต่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันทึบๆแบบนี้แต่ในความเป็นจริงมันเปิดได้พอมันเปิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสตูบาร์นั่งจิบเครื่องดื่มอะไรพวกนี้ตรงนี้แล้วที่มาวางตรงนี้ได้นะฮะที่เขาทำให้มันปิดได้นะฮะง่ายๆแบบนี้เนี่ยเพราะว่าบางทีมันไม่เรียบร้อยส่วนครัวเราไม่ได้ใช้เราก็ควรจะยกปิดไปซะแล้วบางทีมันเกะกะเวลามันเปิดออกมาใช่ถูกต้องนะครับส่วนด้านนี้เนี่ยที่เป็นครัวเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นครัวเปิดเป็นครัวฝรั่งคุณผู้ชมอันนี้เปิดไว้ก่อนจะได้เชื่อมต่อกันตัวครัวเปิดครัวฝรั่งอันนี้พอทำครัวทำอะไรได้บ้างเล็กๆน้อยๆหรือทำอาหารฝรั่งแบบที่มันไม่มีกลิ่นรุนแรงได้ครับเวลามีแขกไปใครมาหรือวันเสาร์วันอาทิตย์อยากจะทำครัวร่วมกันกับที่บ้านกับลูกกับอะไรพวกนี้ก็จะมีพื้นที่ทำครัวร่วมกันอยู่ในบ้านมีพื้นที่เตรียมอาหารเยอะใช่ครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของส่วนล้างเราเตรียมเราล้างเราอะไรตรงนี้ในครัวนี้ก็ยังพอทำอะไรได้หลายอย่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะทำต้มผัดแกงทอดแบบไทยๆที่กลิ่นแรงๆเขามีครัวไทยแยกต่างหากเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอย่างตรงนี้ตรงส่วนพื้นที่ครัวนี้เขาก็จะมีพวกเตาอบนะครับมีเตาไฟฟ้าอะไรพวกนี้เป็นชุดอุปกรณ์แก๊กกระแนลไม่ใช่ว่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะใช่ก็มีทำได้หลายอย่างพวกชุดฟิตติ้งอะไรต่างๆของเขาเนี่ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบซอฟต์โคลสส่วนทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นตู้เย็นนะครับเป็นตู้เย็นแบบบิวอินฝังเข้าไปในชุดครัวเลยนะครับเป็นของซีเมนต์นะครับผมคุณผู้ชมครับแต่ในส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยเขาจะจัดวางไว้ตรงนี้นะซึ่งจะเป็นตัวขั้นระหว่างพื้นที่นั่งเล่นดูทีวีสบายๆกับส่วนครัวต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าย้ำอีกทีว่าเขาขายแบบ fully fitted ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้มาให้แต่ที่เขาตกแต่งมาให้เนี่ยน่าสนใจอันเนื่องมาจากว่าสตูดิโอที่ออกแบบงานอินทีเรียและเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดพวกนี้คือ David Collins Studio ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในห้องนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นแบบคัสตอมเมดเลยคือสั่งมาทำเพื่อห้องนี้โดยเฉพาะมันจะฟิตพอดีกับห้องนี้และหน้าตาโทนอะไรต่างๆเขาจะคุมมา David Collins นี่ระดับโลกนะเดี๋ยวเรามาดูว่าระดับโลกเขาจัดอะไรยังไงบ้างอย่างตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว4ที่นั่งแต่ขนาดมันจะโอเวอร์ไซส์ของ4ที่นั่งนิดหน่อยถ้าเป็นปกติก็จะใส่เป็น6หรือ8ได้เลยใช่ครับตัวโต๊ะเนี่ยไม่ใส่พนักสูงๆเลยเพราะว่าต้องการความโปร่งโล่งเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ตู้ตรงนี้เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาทำมาให้ดูก็จะเป็นตู้แบบ
นี่มันคือตู้ปาร์ตี้เนี่ยพี่โอใช่ อันนี้เราวางขวดนมนะวางโกโก้นะกาแฟอะไรพวกนี้นะอะไรพวกนี้ดีเลยเราไม่กินแอลกอฮอล์ส่วนทางด้านนี้นะฮะก็จะเป็นส่วนของโต๊ะตู้นะครับที่วางเป็นชั้นวางหนังสืองานอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราจะวางโชว์นะครับคุณผู้ชมจะเห็นสังเกตว่ามันมีเคิร์ฟมีอะไรพวกนี้ซึ่งเขาก็จะล้อมากับส่วนที่เป็นโต๊ะที่มันมีเคิร์ฟเช่นเดียวกันโดยใช้วัสดุเป็นเนื้อไม้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็นั่งทำงานตรงนี้นะครับส่วนทางด้านนี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นโซฟาดูทีวีซึ่งเขาจะใส่เป็นโซฟาตัว L จัดมาแบบนี้มีโต๊ะกลางตัวหนึ่งนะฮะดูทีวีทางด้านนู้นตรงนี้ก็จะนั่งสบายๆเป็นพื้นที่แบบนี้ส่วนของตำแหน่งการจัดวางโต๊ะทำงานที่ตั้งไว้หลังโซฟาอย่างนี้ครับคือเอื้อให้สมาชิกในบ้านทำกิจกรรมร่วมกันได้ทั้งหมดอย่างสมมุติว่าคุณแม่กับคุณลูกกำลังดูละครอยู่คุณพ่ออยากจะทำงานแล้วก็อยู่ใกล้คุณลูกด้วยอะไรนี้ก็สามารถที่จะนั่งทำอะไรต่างๆไปร่วมกันได้ใช่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะอันนี้ก็ปกติควรจะเป็นชั้นวางทีวีใช่ไหมแต่ว่าแทนที่เขาจะใส่เป็นชั้นเป็นตู้เป็นดูเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะทำให้มันดูโปร่งๆโล่งๆโดยการใช้แผ่นกระจกในการเป็นชั้นวางของแทนนะครับซึ่งมันก็จะดูสบายตาดูโล่งๆอย่างนี้มากกว่าแล้วทีวีเราก็ติดตรงนี้นะฮะส่วนด้านล่างเนี่ยเขาวางเตาผิงแบบเป็นเตาหลอกมาด้วยซึ่งจะทำให้ดูเหมือนแบบมีความรู้สึกโฮมี่มากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะเพราะเขารู้เมืองไทยเป็นเมืองหนาวเมืองร้อนนะครับอันนี้คือทำเพื่อสร้างอารมณ์บรรยากาศให้มันดูแบบบ้านดูเป็นอยู่บ้านไม่ใช่รู้สึกเหมือนกับมันเป็นเหมือนอยู่ต่างประเทศด้วยนิดนึงส่วนตรงนี้ตำแหน่งของการวางโซฟาเนี่ยมันอยู่ใกล้กับกระจกรับวิวคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับตัวกระจกรับวิวส่วนนี้พื้นเนี่ยมันดันมาชิดกับกระจกเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเราจะได้กระจกตั้งแต่พื้นถึงฝ้าแต่มันไม่ใช่กระจกพื้นถึงฝ้าแบบธรรมดาทั่วไปนี่มีเฟรมเลสก็คือไม่มีเฟรมไม่มีอะไรที่มันไม่มีวงกบนั่นเองใช่ครับเวลาเรามองเทควิวเราจะได้เห็นวิวที่มันสวยคมชัดกว่าแล้วเวลาคุณผู้ชมมองมาจากด้านนอกนะฮะคุณก็จะเห็นเป็นแผ่นกระจกแผ่นเดียวเลยใช่ซึ่งเวลาดูทั้งจากภายนอกและภายในมันดูดีและสวยและหรูกว่ากระจกธรรมดาทั่วไปแน่นอนแต่อันนี้มันต้องแลกมากับการที่มันไม่มีระเบียงนะแล้วก็จริงด้วยแล้วก็จะไม่มีช่องเปิดออกไปที่เป็นหน้าต่างอะไรพวกนี้นะซึ่งคุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตัวโครงการเขามีการทำระบบหมุนเวียนอากาศภายในอาคารไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่ามันไม่มีหน้าต่างอะไรพวกนั้นส่วนห้องนอนอยู่ทางด้านนู้นครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกันไปฮะเข้ามาในโซนที่เรียกว่าเป็นโซนห้องนอนนะครับคุณผู้ชมเวลาเราเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะมีประตูบานเลื่อนกั้นอีกชุดหนึ่งนะครับเพื่อกั้นส่วนของห้องนอนเนี่ยแยกออกไปจากส่วนของห้อง living area ไม่ใช่เปิดประตูมาปุ๊บเจอห้องนอนเลยใช่อันนี้จะกลายเป็นเปิดเข้ามาปุ๊บเจอโถงนะครับซึ่งจะแยกออกมาเป็นห้องนอนอีก3ห้องนะครับห้องที่เป็น powder room จะอยู่ทางด้านนี้นะครับตัว powder room เนี่ยจะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ไว้ใช้สำหรทุกคนนะครับสามารถมาใช้ได้จาก living area ก็มาใช้ได้ตรงนี้พอเปิดมาเป็นบานเลื่อนปุ๊บเนี่ยมันจะเสมอกันแบบนี้เวลาดึงเปิดปิดก็จะเป็นกิมมิคเปิดนี้นะครับซึ่งจะทำให้มันดูเรียบร้อยขึ้นเปิดง่ายขึ้นใน powder room เนี่ยก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับมีโถสุขภัณฑ์แบบชิดผนังวางชิดผนังนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้มันมีสเปซแล้วก็ดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับส่วนห้องนอนมีอยู่3ห้องทุกห้องมีห้องน้ำในตัวอยู่แล้วเดี๋ยวเราเริ่มดูจากห้องนี้ก่อนคุณผู้ชมครับเดินเข้ามาในห้องนอนเราก็จะเจอผนังด้านนี้ส่วนนี้ที่เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งเขาทำมาเป็นประตูกระจกประตูบานเลื่อนบานไม้ทึบแบบนี้นะครับภายในก็จะเป็นแบบหินอ่อนนะตกแต่งค่อนข้างที่จะหรูเชียวนะครับผมส่วนทางด้านนี้นะครับก็จะวางเป็นเตียงมาให้ดูซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เราจะวางเตียง6 ฟุตก็ได้พื้นที่เหลือเฟือเลยพี่โอ๊ตแต่ว่าห้องนี้นะเขาใส่วอลเปเปอร์เป็นผ้ายีนมันเป็นผ้ายีนจริงมีแบบว่าตะเข็บเล่นเหมือนกางเกงยีนเลยจะได้ดูวัยรุ่นหน่อยใช่แล้วแต่จริงๆอ่ะพี่ว่ามันเรียบไปนะบูมทำให้มันเป็นรอยหน่อยสิไม่ใช่แล้วพี่ไปซื้อห้องเขาก่อนพื้นที่ตรงนี้นะฮะเรียกว่าเหลือเฟือจะจัดอะไรยังไงเพิ่มเติมจะวางพวกเดย์เบสอะไรพวกนี้ก็ได้แต่ส่วนตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมที่เป็นผนังตรงนี้เราสามารถบิ้วเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์ตู้เก็บของได้สามารถวางทีวีปลายเตียงได้สบายๆตรงนี้ทำเป็นที่นั่งทำงานอะไรพวกนี้ก็ได้ตรงนี้เราจะจัดยังไงก็ได้ใช่เป็นไอเดียเราคร่าวๆเพราะว่าห้องนอนนี้มันค่อนข้างที่จะได้สเปซพอสมควรห้องนอนเล็กอีกห้องนึงก็เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราข้ามสกิปไปดูห้องมาสเตอร์เบดรูมกันดีกว่าดีเลยครับห้อง Master Bedroom เนี่ยเขาจะตกแต่งออกมาที่เป็นแนวแตกต่างไปนะครับคุณผู้ชมจะออกแนวผู้ใหญ่หน่อยนะครับตัวห้องเนี่ยเดินเข้ามาปุ๊บส่วนปลายสุดด้านในเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอนจริงๆแล้วตรงนี้ก็จะวางเตียงไว้6 ฟุตได้ตรงนี้ตรงกลางแล้วก็คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันมีผนังกระจก2 ด้านดังนั้นเนี่ยเราสามารถนอนเทควิวได้ทั้ง2 ด้านเลยนะครับแต่ตัวผนังกระจกตรงด้านปลายเตียงเนี่ยมันได้วิวสวยก็จริงนะคือมองมุมกดมองมุมปลายเตียงนี้มันจะสวยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะติดทีวีปลายเตียงเนี่ยจะลำบากนิดนึงก็จะติดยากนิดนึงใช่ก็ต้องให้ทางอินทีเรียดีไซน์เนี่ยเขาออกแบบตำแหน่งการติดตั้งและการเดินสายอะไรพวกนี้มาให้ดีตั้งแต่แรกนะครับส่วนทางด้านนี้จะเป็นห้องน้ำและห้องแต่งตัวนะครับซึ่งจะแยกอยู่มาทางด้านนี้มีประตูเรียกว่าประตูเลื่อนบานทึบกั้นไว้นะครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ในส่วนของตู้เสื้อผ้าจะเปิดไฟให้อัตโนมัติแบบนี้เป็น motion sensor นะใช่แต่ว่าตัวไฟของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ไฟแบบเป็นหลอดๆธรรมดาทั่วไปแต่จะเป็นไฟซึ่งฝังอยู่บนชั้นวางของเป็นชั้นวางของกระจกแล้วก็ฝังหลอดไฟไว้ข้างในใช่ครับมันก็จะดูเนียนตาหน่อยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยพวกวัสดุเขาเนี่ยก็จะเป็นวัสดุค่อนข้างจะดีมากอันนี้ก็จะเป็นซอฟต์โพสหมดเลยนะครับตัวลิ้นชักครับผมเขาให้แท้มาด้วยไม่ใช่พี่นั่นมันเข็มขัดส่วนห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมจะมีประตูกระจกกั้นซึ่งตัวประตูกระจกของเขาเนี่ยไม่ใช่ประตูกระจกธรรมดาแล้วก็ไม่ใช่ประตูกระจกหุ่นด้วยนะครับแต่จะฝังผ้าไหมไว้ข้างในนะครับให้มันมีความซอฟต์แต่ก็ได้ private พอสมควรพอเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเจอห้องน้ำซึ่งพื้นผนังและตัวเคาน์เตอร์อะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นหินอ่อนลายเดียวกันหมดเลยก็คือเหมือนว่าให้มันล้อกันไปทั้งห้องเลยใช่ครับมันจะได้อารมณ์เหมือนกับเขาขุดหินอ่อนทั้งก้อนแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำเนี่ยยัดเข้ามาอยู่ในนี้ใช่ตัวห้องน้ำเนี่ยจะได้อ่างเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าเป็นอ่างแบบฮีทแอนด์เฮอร์มี2 อันเราสามารถแปรงฟันล้างหน้าคู่กับภรรยาเราตรงนี้ได้อย่างสบายใจพอแปรงฟันล้างหน้าเสร็จปุ๊บต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำธุระอันนี้ก็อาบน้ำตัวนั้นก็ทำธุระส่วนตัวนะครับสุขภัณฑ์นั่นเองใช่ครับสมมุติว่าเราอยากจะแช่อ่างนะครับตรงนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำแช่ไว้สำหรับแช่ไว้ให้ซึ่งจะได้เทควิวภายนอกห้องที่เป็นผนังกระจกแต่คุณพ่อบ้านหลายๆคนที่ติดอ่างนะครับติดอ่างนะฮะคือชอบแช่อ่างนะเราสามารถที่จะทำอ่างใหญ่ในบริเวณนี้ได้นะครับจะใส่เป็นจากุชชี่ขนาดใหญ่ตรงนี้ก็ได้เพราะสเปซมันมีพออยู่ใช่ครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูฟังก์ชันของห้องแม่บ้านกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเป็นฟังก์ชันสุดท้ายของห้องนี้ไป
ส่วนของห้องแม่บ้านอยู่ตรงนี้นะฮะ ครับ ซึ่งจะมีประตูบานเลื่อนกั้นไว้อยู่ จะอยู่ติดกับทางเข้าห้องเลยเนี่ยฮะ พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ซักล้างอันนี้ก็จะวางพวกเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าตรงนี้ได้นะครับเดินเข้ามาเนี่ยเขาจะมีประตูกั้นเป็นส่วนๆนะครับด้านนี้ก็จะเป็นด้านที่เรียกว่าครัวไทยแหละคือจะต้มผัดแกงทอดอะไรแบบจริงจังทำที่นี่นะครับอันนี้ก็จะมีประตูบานเลื่อนกั้นอีกเข้ามาจะเป็นส่วนของห้องนอนแม่บ้านนะครับก็สามารถวางเตียงตรงนี้จะเป็นพื้นที่ทำงานของแม่บ้านรีดผ้าอะไรต่างๆก็ตรงนู้นได้ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งก็จะกั้นด้วยประตูบานเลื่อนเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ห้องนี้เขาขายไหมพี่ นั่นน่ะสินะอยากรู้จังเลย เราน่าจะมาอยู่ในนี้ พื้น นะ ที่ประมาณนี้เลยนะพอดีเป๊ะเลย พอดีเลย และนี่ก็จะเป็นห้องตัวอย่างของ Ritz-Carlton Residence Bangkok นะครับในโครงการมหานคร ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกดีกว่า ไปคุณผู้ชมครับเราก็ดูห้องตัวอย่างกันเสร็จแล้วนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในห้องที่เราใช้เวลานานพอสมควรเลยในการพาไปดูห้อง เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากพี่โอครับโครงการ Ritz-Carlton Residence นี่เหมาะสมกับใครพี่โครงการนี้นะครับคุณผู้ชมก็เหมาะสมสำหรับคนที่เรียกว่ามองหาโครงการคอนโดมิเนียมใจกลางเมืองแล้วก็ตัวโครงการเนี่ยเขาออกแบบสถาปัตยกรรมมาค่อนข้างจะแปลกตามากเรียกว่าพอสร้างเสร็จแล้วจะเป็นหนึ่งในตึกที่เรียกว่าสูงที่สุดในย่านนี้เลยนะครับในย่านเอเชียแปซิฟิกเลยแล้วก็รูปแบบสถาปัตยกรรมเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างโดดเด่นเรียกว่าเป็นไอคอนิกเลยนะฮะตัวโครงการออกแบบมาเนี่ยไม่ได้เป็นเรสซิเดนเชียลหรือเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่อาศัยเพียวๆแต่จะผสมผสานไปด้วยพื้นที่คอมเมอร์เชียลทั้งโรงแรมแล้วก็เป็นเอาท์เลทเป็นอะไรต่างๆเป็นดีเทลอะไรต่างๆนะครับพื้นที่จัดแสดงงานอะไรพวกนี้ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวเสริมเซอร์วิสให้มันเพิ่มขึ้นแปลว่าคนที่อยู่อาศัยที่นี่จะได้เซอร์วิสอะไรต่างๆจากทางโรงแรมด้วยแต่ก็ต้องเข้าใจมันจะไม่ใช่โครงการที่เรียกว่ามีแต่ที่พักเพียวๆนะครับตัวโครงการนี้ราคาค่อนข้างจะสูงมากอันเนื่องมาจากว่าตอนที่ลอนช์ในตอนแรกเนี่ยเขาทำมาเป็น leasehold ใช่ซึ่งก็เป็นการเช่าช่วงระยะเวลา99 ปีแต่ปัจจุบันเนี่ยเป็น freehold แล้วดังนั้นเนี่ยตัวราคาขาดได้แล้วใช่ราคาต่อตารางเมตรเนี่ยจะค่อนข้างสูงติดระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่หยิบจับเป็นเจ้าของเนี่ยต้องมั่นใจในตัวเองว่ามีกำลังทรัพย์สูงในระดับที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะและพี่เชื่อว่าคนที่มีกำลังทรัพย์ในระดับนี้เนี่ยสามารถเลือกหยิบจับโครงการได้เกือบจะทุกอย่างทุกที่ในประเทศไทยดังนั้นเนี่ยในการมองว่ามันเหมาะสมกับใครเหมาะสมกับเราไหมเนี่ยแนะนำว่าต้องมาดูที่ตัวโครงการแล้วก็ดูว่าทำเลตรงนี้รูปแบบโครงการแบบนี้และการจัดห้องลักษณะแบบนี้มันเหมาะกับตัวเราจริงๆไหมว่าเราชอบมันใช่ถ้าเราชอบและเรามีกำลังทรัพย์ขนาดนั้นก็ซื้อไปเถอะครับผมคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Ritz-Carlton Residence Bangkok ในโครงการมหานครครับสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนะฮะก็แน่นอนครับเราทำไว้หมดแล้วสามารถเข้าไปอ่านได้ในเว็บไซต์ thinkofliving.com เช่นเคยครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะชมรายการย้อนหลังหรือไม่อยากจะพลาดชมรายการครับสามารถเข้าไปได้ที่ youtube.com/thinkofliving ก็ได้เช่นเดียวกันครับครับผมและกลับมาพบกับรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์ครับเวลา 11 โมงถึง 11 โมงครึ่งทางช่อง Money Channel ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับทุกวันนี้ถ้าคุณจะซื้อบ้านสักหลังคุณเริ่มจากอะไรถามคนรู้จักเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะเข้าไปชมโครงการด้วยตัวเองต้องไปกี่ที่ล่ะถึงจะแน่ใจถ้าไม่รู้จะเริ่มจากที่ไหนลองเข้าไปที่ thinkofliving.com ดูสิครับที่นี่เรามีบทวิเคราะห์จากทีมงานความคิดเห็นจากคนทางบ้าน
และเพื่อนๆคอยให้คำปรึกษา ที่จะช่วยคุณเลือกบ้านให้เหมาะสมกับตัวคุณ thinkofliving.com แบ่งปันความรู้เรื่องบ้านและคอนโด